จีนเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานที่สุดชนชาติหนึ่งในโลกมีวัฒนธรรมและองค์ความรู้ที่แข็งแกร่งและตลอดระยะเวลารวมกว่า 4,000 ปีแห่งการเป็นต้นกำเนิดอารยธรรมที่ส่งอิทธิพลไปทั่วโลกจีนมีจักรพรรดิปกครองหลายร้อยพระองค์ภายใต้ 14 ราชวงศ์หลักตั้งแต่ราชวงศ์เซี่ยไปจนถึงราชวงศ์ชิงก่อนที่จะกลายเป็นสาธารณรัฐประชาชนจีนที่ไม่มีจักรพรรดิอีกต่อไปอับดุลไททูบจะพาไปทำความรู้จักกับ 10 จักรพรรดิคนสำคัญของจีนที่นำพาประเทศไปสู่ความเปลี่ยนแปลงและมีส่วนสำคัญที่ทำให้จีนกลายเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดประเทศหนึ่งของโลกในปัจจุบันโดยเรียงลำดับตามห่วงเวลาที่แต่ละพระองค์ทรงพระชนอยู่ไปติดตามกันครับสร้างสุขภาพสมองที่แข็งแรงด้วยคุณประโยชน์จากสารต้านอนุมูลอิสระ2ชนิดอย่างฟลาโวนอยด์และเทอร์ปีนอยด์สกัดจากใบแปะก๊วยของญี่ปุ่นมีส่วนช่วยในการไหลเวียนเลือดไปยังสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยเจแปนกิงโกบิโลบาจาก Clarity ทางเลือกเพื่อการเรียนรู้ที่ยั่งยืนดูแลสุขภาพสมองให้แข็งแรงอย่างยืนยาวศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/ginkgo biloba หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ1. จินซีฮ่องเต้องค์จักรพรรดิคนสำคัญแห่งประวัติศาสตร์จีนผู้ริเริ่มให้มีการสร้างกำแพงเมืองจีนป้องกันการรุกรานจากข้าศึกและสุสานจินซีอันลือลั่นกับกองทัพทหารดินเผาม้าและรถศึกทรงมีพระชนชีพอยู่ในช่วงปี 210 ถึง 259 ก่อนคริสตกาลขึ้นครองราชย์ตั้งแต่อายุเพียง 13 พรรษาโดยในชั้นแรกเป็นกษัตริย์แห่งแคว้นฉินก่อนจะสามารถรวบรวมดินแดน7 รัฐให้เป็นปึกแผ่นเป็นหนึ่งเดียวเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติจีนและสถาปนาเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ฉินเมื่ออายุได้ 38 พรรษาทรงมุ่งมั่นที่จะมีชีวิตอมตะสรรหายาอายุวัฒนะแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะธรรมชาติได้ทรงสิ้นพระชนเมื่อพระชนษาได้ 49 ปี 2. จักรพรรดิฮั่นอูตี้จักรพรรดิองค์ที่ 7 แห่งราชวงศ์ฮั่นที่ครองราชย์นานที่สุดเป็นเวลา 54 ปีทรงพระชนชีพอยู่ในช่วง 87 ถึง 157 ปีก่อนคริสตกาลทรงเป็นประมุขที่ปรีชาสามารถทั้งการขยายเส้นทางการค้าอย่างเป็นทางการไปยังโลกตะวันตกมีการเปลี่ยนแปลงทั้งสินค้าและวัฒนธรรมซึ่งเป็นที่รู้จักกันในเวลาต่อมาว่าเส้นทางสายไหมทั้งยังทรงพัฒนากองกำลังทหารเพื่อปกป้องชายแดนและขยายอาณาเขตไปยังดินแดนใกล้เคียงรวมถึงประเทศเกาหลีในปัจจุบันทรงเลื่อมใสคำสอนของคงจื้อนักปราชญ์คนสำคัญของจีนทรงปกครองบ้านเมืองอย่างมีคุณธรรม 3. จักรพรรดิสุยเหวินตี้อดีตขุนนางที่เข้ายึดราชบัลลังก์และก่อตั้งราชวงศ์สุยตลอดเวลา 19 ปีที่ครองราชย์ทรงสร้างความเจริญมั่งคั่งได้อย่างต่อเนื่องทรงรวบรวมแผ่นดินจีนที่แตกแยกเป็นก๊กเหล่าต่างๆให้เป็นปึกแผ่นโดยมีนครฉางอันเป็นเมืองหลวงทรงริเริ่มให้ขุดคลองใหญ่ต้าหยุนเหอตั้งแต่เหนือจรดใต้ซึ่งในเวลาต่อมาเป็นคลองขุดที่ยาวที่สุดในโลกเป็นเส้นทางคมนาคมค้าขายที่สำคัญของประเทศจวบจนปัจจุบันทั้งยังทรงริเริ่มให้มีการสอบคัดเลือกข้าราชการอย่างเป็นธรรมหรือที่เราเรียกกันว่าการสอบจองหงวนที่ชาวบ้านทั่วไปก็สามารถเข้าร่วมได้อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนน่าเสียดายที่ราชวงศ์สุยดำรงอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆเพียง37 ปีคือตั้งแต่ค.ศ. 581 ถึง 618 ก่อนจะถูกแทนที่ด้วยราชวงศ์ถัง 4. จักรพรรดิถังไท่จงจักรพรรดิองค์ที่ 2 แห่งราชวงศ์ถังเจริญพระชนอยู่ในช่วงปีค.ศ. 598 ถึง 649 ทรงมีความเชี่ยวชาญด้านการรบช่วยพระราชบิดาสถาปนาราชวงศ์ถังและแม้จะทรงสังหารพระเชษฐาซึ่งเป็นรัชทายาทแล้วขึ้นครองราชย์แทนแต่ก็ทรงทนุบำรุงบ้านเมืองให้รุ่งเรืองมีคุณธรรมเป็นที่รักของประชาชนทรงส่งเสริมให้ชาวบ้านได้รับการศึกษามีพระราชดำริให้พระถังซัมจั๋งเดินทางไปอินเดียเพื่ออัญเชิญพระไตรปิฎกกลับมาแปลเป็นภาษาจีนช่วงเวลาของราชวงศ์ถังถือเป็นยุคทองที่ได้รับการยกย่องว่ารุ่งเรืองที่สุดช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์จีนทั้งในด้านการค้าการเกษตรศิลปะบทกวีศาสนาและวัฒนธรรม 5. จักรพรรดินีบูเช็คเทียนองค์จักรพรรดินีหนึ่งเดียวในประวัติศาสตร์จีนที่ขยับฐานะจากนางสนมมาเป็นมเหสีของพระเจ้าถังเกาจงก่อนจะขึ้นสู่ตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระโอรสแล้วก้าวขึ้นสู่องค์จักรพรรดินีในที่สุดพร้อมกับสถาปนาราชวงศ์โจวขึ้นมาใหม่
แม้พระนางจะปกครองประเทศเป็นเวลาเพียงแค่15 ปีในช่วงค.ศ. 690 ถึง 705 แต่นั่นก็เพียงพอที่จะปฏิรูปการเมืองสรรหาขุนนางที่มีความสามารถมาช่วยปกครองบ้านเมืองจัดกองกำลังทางการทหารขยายอาณาเขตออกไปได้ไกลกว่าเดิมทั้งยังทรงรักในงานศิลปะและวัฒนธรรมงานโบราณวัตถุและรูปปั้นสำริดที่สร้างขึ้นในสมัยของพระนางยังคงหลงเหลือมาจนถึงปัจจุบันบู่เช็คเทียนเป็นตัวอย่างของหญิงแกร่งที่ยากจะหาได้ในวัฒนธรรมจีนโบราณที่มักจะมีเพศชายเป็นใหญ่ 6. กุบไลคานในช่วงศตวรรษที่ 13 เจงกิสข่านนักรบผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งก่อตั้งจักรวรรดิมองโกได้รวบรวมชนเผ่าต่างๆให้เป็นปึกแผ่นและขยายดินแดนได้กว้างไกลรวมทั้งเข้ามายังประเทศจีนแต่เจงกิสข่านก็สวรรคตเสียก่อนที่จะครอบครองจีนได้ทั้งหมดจึงเป็นกุบไลคานผู้ปกครองจักรวรรดิมองโกคนที่ 5 และหลานชายของเจงกิสข่านที่ได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้ซื่อจูจักรพรรดิองค์แรกแห่งราชวงศ์หยวนและเป็นผู้นำที่เป็นคนต่างถิ่นคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้สืบเชื้อสายจากราชวงศ์ซ่งและไม่ได้เป็นชาวฮั่นทรงเป็นกษัตริย์นักปกครองที่มีความสุขุมมากกว่าบรรพบุรุษของพระองค์ที่ขึ้นชื่อเรื่องการรบทรงทนุบำรุงบ้านเมืองพัฒนาระบบสาธารณูปโภคเพื่อความเป็นอยู่ของประชาชนและสานสัมพันธ์กับต่างชาติยอมรับวัฒนธรรมตะวันตกและเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่มาโคโปโลนักสำรวจชาวอิตาเลียนเดินทางมาถึงเมืองจีน 7. จักรพรรดิหงอู่จักรพรรดิหงอู่มีพระนามเดิมว่าจูหยวนจางฮ่องเต้ที่มีชาติกำเนิดมาจากการเป็นลูกชาวนาสู่ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์หมิงด้วยความยากจนทำให้จูหยวนจางต้องออกบวชเป็นพระขอทานสวดมนต์แลกกับอาหารก่อนจะเข้าร่วมสู้รบกับกลุ่มกบฏพวกผ้าแดงหนึ่งในกลุ่มกบฏที่ก่อตัวขึ้นในหลายพื้นที่เนื่องจากการไม่พอใจการปกครองของราชวงศ์หยวนด้วยบุคลิกที่มีภาวะเป็นผู้นำรู้หนังสือเรียนรู้แนวคิดของคงจื้อจึงได้รับการยอมรับให้มีตำแหน่งที่สำคัญมากขึ้นภายในกลุ่มและภายใต้การสนับสนุนของขุนนางและเศรษฐีกองกำลังของจูหยวนจางค่อยๆประสบความสำเร็จจนกลายเป็นกองกำลังขนาดใหญ่ที่มีอำนาจทางตอนใต้ของประเทศจนในปี 1368 ได้สถาปนาตนเองขึ้นเป็นจักรพรรดิหงอู่และก่อตั้งราชวงศ์หมิงขับไล่ชาวมองโกทำให้จีนกลับมาอยู่ภายใต้การปกครองของชาวฮั่นและจากการที่เคยเป็นชนชั้นล่างมาก่อนทำให้ทรงเข้าใจประชาชนทรงฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมป้องกันการทุจริตและวางรากฐานให้ราชวงศ์หมิง 8. จักรพรรดิหยงเล่อในช่วงเวลาที่จักรพรรดิองค์ที่ 3 แห่งราชวงศ์หมิงปกครองประเทศในระหว่างปี 1402 ถึง 1424 เป็นช่วงเวลาที่มีความเจริญทั้งในด้านการศึกษาการทหารและเศรษฐกิจทรงจัดทำบันทึกความรู้และวัฒนธรรมในด้านต่างๆซึ่งเป็นหลักฐานอ้างอิงทางประวัติศาสตร์ชาติจีนได้เป็นอย่างดีในเวลาต่อมาและยังทรงจัดตั้งกองเรือท่องไปในทะเลจีนใต้มหาสมุทรอินเดียทะเลแดงและทะเลอาหรับเจริญสัมพันธ์กับนานาชาติให้ได้รู้ถึงพระราชอำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์และจีนพร้อมๆกับการติดต่อค้าขายและส่งเครื่องบรรณาการให้กับจีนทั้งยังทรงสั่งให้สร้างพระราชวังต้องห้ามที่กรุงปักกิ่งซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจของจักรพรรดิจีนตราบจนสิ้นสุดระบอบกษัตริย์ 9. จักรพรรดิคังซีจักรพรรดิพระองค์ที่ 4 แห่งราชวงศ์ชิงเป็นจักรพรรดิแมนจูพระองค์แรกที่ประสูติในแผ่นดินจีนหลังจากที่กองทัพแมนจูเข้ายึดกรุงปักกิ่งได้สำเร็จทรงครองราชย์นานที่สุดในบรรดาจักรพรรดิจีนคือ61 ปีคือในช่วงปี 1661 ถึง 1722 ตั้งแต่ทรงมีพระชนมายุได้เพียง 8 พรรษาจึงต้องอยู่ภายใต้การสำเร็จราชการของพระพันปีหลวงเซี่ยวจวงและขุนนางอาวุโส 4 คนก่อนที่จะทรงก้าวขึ้นมาปกครองบ้านเมืองด้วยตนเองเมื่อเจริญพระชรรษาได้ 16 ปีทรงเป็นกษัตริย์ที่มีความปราดเปรื่องมีวิสัยทัศน์เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกทั้งในด้านการศึกสงครามทรงแก้ปัญหาอาณาเขตทางตอนใต้ที่เกาะไต้หวันและทางตอนเหนือที่มองโกได้สำเร็จพร้อมกับยุติข้อพิพาทกับรัสเซียช่วยกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆให้มีอาชีพทำกินมีรายได้บ้านเมืองสงบสุขมีการเรียบเรียงพจนานุกรมศัพท์ตัวอักษรภาษาจีน 47,000 ตัวอักษรที่ใช้เป็นหลักอ้างอิงได้ถึง 200 ปีทรงสร้างความมั่งคั่งและรุ่งเรืองให้กับอาณาจักรจีนต่อเนื่องกันถึง 3 รัชกาลเป็นยุคทองของราชวงศ์ชิงอย่างไรก็ตามในรัชสมัยต่อมาคือจักรพรรดิหยงเจิ้งพระโอรสของจักรพรรดิคังซีที่แม้จะทรงมีคุณธรรมสานต่องานของพระราชบิดาได้
แต่ก็เกิดเรื่องราวอื้อฉาวก่อนขึ้นครองราชย์ทั้งการถูกกล่าวหาว่าสังหารพระราชบิดาพระเชษฐาและพระอนุชาเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจด้วยเพราะไม่ใช่องค์รัชทายาทที่จักรพรรดิคังซีหมายตาเอาไว้ตั้งแต่แรกจนกลายเป็นเรื่องราวอันลือลั่นขององค์ชายสี่ที่แย่งชิงราชบัลลังก์อันโด่งดังมาหลายยุคหลายสมัย 10. จักรพรรดิเฉียนหลงพระราชโอรสของจักรพรรดิหยงเจิ้งและพระราชนัดดาของจักรพรรดิคังซีทรงครองราชย์นาน60 ปีครึ่งและสละราชสมบัติก่อนจะทำลายสถิติครองราชย์61 ปีของพระอัยกาจักรพรรดิเฉียนหลงสวรรคตเมื่อพระชนมายุ85 ปีเป็นฮ่องเต้ที่อายุยืนที่สุดพระองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์จีนทั้งยังเป็นฮ่องเต้ที่มีชื่อเสียงและมากด้วยบารมีในช่วงศตวรรษที่18เป็นยุคที่จักรวรรดิจีนยิ่งใหญ่ถึงขีดสุดในประวัติศาสตร์นานาชาติล้วนอยากติดต่อค้าขายเป็นพันธมิตรจักรพรรดิเฉียนหลงทรงทนุบำรุงศิลปะศาสนาบ้านเมืองสงบสุขเศรษฐกิจดีประชากรจีนเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ในช่วงท้ายของรัชกาลทรงทำสงครามกับประเทศเพื่อนบ้านแต่ก็ไม่สามารถชนะศึกได้อย่างตั้งใจและเริ่มมีปัญหาเรื่องการคอร์รัปชันภายในราชสำนักและการเล่นพรรคเล่นพวกทำให้หลังจากสิ้นสุดของจักรพรรดิเฉียนหลงประเทศจีนก็ค่อยๆเริ่มตกต่ำลงและนำไปสู่การเกิดสงครามฝิ่นในเวลาต่อมาเชื่อว่าคนรุ่นหลังอย่างชาวอับดุลเททูบอาจจะได้รู้จักองค์จักรพรรดิที่เรากล่าวถึงผ่านซีรีส์หรือหนังจีนกันมาบ้างไม่มากก็น้อยเรื่องราวของแต่ละพระองค์แม้จะมีการเสริมแต่งเรื่องราวเพิ่มไปบ้างแต่ก็ล้วนมีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์และอดีตที่ผ่านมากันได้อย่างสนุกสนานยังมีฮ่องเต้จีนองค์ไหนที่ประทับใจกันเป็นพิเศษหรือเรายังไม่ได้กล่าวถึงแบ่งปันข้อมูลกันได้ในความคิดเห็นได้เลยนะครับ